62อิทธิพลพายุโซนร้อนปะบึกส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า 690,000 คนเศษในพื้นที่ 18 จังหวัดปัจจุบันสถานการณ์ได้เริ่มคลี่คลายลงแล้วหน่วยงานของรัฐและทุกภาคส่วนร่วมกันสำรวจความเสียหายเพื่อเข้าช่วยเหลือพร้อมเร่งฟื้นฟูบูรณะพื้นที่ประสบภัยให้เข้าสู่สภาวะปกติรัฐบาลได้จัดกิจกรรมรวมน้ำใจไทยช่วยวาตภัยใต้รับบริจาคช่วยผู้ประสบวาตภัยผลกระทบจากพายุปะบึกโดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลชื่อกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี